สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการทำแหวนนาวีนะครับด้วยตัวไรโนแล้วก็เกชชูเปอร์โกนะครับตัวนี้ผมได้รูปแบบแหวนนาวีแหวนแบบเป็นแหวนรุ่นนะฮะแหวนนามสกุลแหวนรุ่นของทหารของอเมริกานะครับมาฝึกทำนะฮะตัวเนี้ยเชฟพลอยเขาจะเป็นเชฟไม่มาตรฐานนะครับตัวไลโนตัวเคชเปอร์โกเนี่ยผมสามารถสร้างเชฟพลอยขึ้นมาได้นะครับโดยการสร้างเส้นรอบพลอยนะครับแล้วก็ไปที่คำสั่งตัว Custom Gem นะครับก็จะเป็นการสร้างเชฟเจมขึ้นมาจากเส้นเลยนะครับก็เชฟไหนที่ไม่สแตนดาร์ดก็สามารถใช้เกชเปอร์โกเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะฮะตอนนี้ผมจะได้ตัวเจมสโตนแล้วนะทีนี้ผมจะเริ่มทำตัวหุ้มหุ้มรอบเจมนะครับมีตัวรับพลอยแบบเนี้ยตัวนี้ตัวหุ้มเนี่ยผมจะใช้การสร้างรูปทรงด้วยเรียวรีโวนะก่อนอื่นผมก็จะสร้างตัวหน้าตัดก่อนนะเซตหน้าตัดไว้ว่ามีความหนาเท่าไหร่สเต็ปลึกลงไปเท่าไหร่ความหนาตัวงานเท่าไหร่นะครับนี่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยผมใช้เคิร์ฟบูลีนเนาะตัดพื้นที่เลยนะเพื่อมันใช้งานง่ายนะแก้ไขงานได้ง่ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มสร้างรูปทรงด้วย Revolve Reel นะครับก็จะเลือกโปรไฟล์เลือกเส้นแล้วก็จะหมุนไปสร้างแกนก็จะได้เชฟขึ้นมานะตัวนี้เนี่ยผมเปิด Record History ไว้เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ modify shape ทีหลังได้นะถ้าเกิดว่าเราเปิด Record History ไว้เนี่ยตัวเส้นตัวโปรไฟล์ตัวเส้นเชฟเนี่ยมันคือตัวแม่นะครับตัวเชฟคือตัวลูกนะฮะเพราะนั้นพอผมกด Record ปุ๊บเนี่ยเชฟก็จะเปลี่ยนใช้ได้ดีนะคะเหมือนพาราเมตริกเลยใช้ได้ดีมากๆนะครับอันนี้ผมจะสร้างก้านแหวนนะรูปทรงนี้มันมีก้านแหวนกับมีตัวแหวนตรงกลางที่เป็นเน็ตเวิร์กเนี่ยแยกออกจากกันขอโทษนะฮะตัวนี้ก่อนจะสร้างก้านแหวนมีเส้นก้านแหวนละก่อนจะสร้างก้านแหวนผมจะทำตัวคล้ายๆกับตัวตกแต่งขอบนะฮะเราเรียกมันว่ามิวเกรนนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนการยินะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นจุดทีนี้เราใช้วิธีการตัดให้เป็นเหมือนรอยยิแทนนะฮะเป็นศัพท์ช่างนะฮะยิก็คือการทำขอบการสเต็ปที่ขอบนะครับหลังจากได้เรียบร้อยนะครับผมก็เริ่มมาสร้างตัวแหวนละผมสร้างข้างแหวนด้วยcurve form to view เนาะก็จะได้เป็นแหวนที่ด้านหน้ากลมด้านข้างโค้งนะผมเริ่มสร้างตัวเส้นโปรไฟล์ขึ้นมานะเส้นโปรไฟล์เนี่ยตัวนี้ผมจะสร้างตัวแหวนด้วยสวีป1เรียวนะผมก็จะมีโปรไฟล์ด้านบนด้านล่างที่ต้องการไว้นะบางทีก็จะมีโปรไฟล์ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะได้ด้วยสวีป1เรียวปุ๊บก็จะได้เป็นเชฟที่ผมเตรียมมาไว้เพื่อจะบากล่องนะเพื่อตกแต่งนะฮะก็จะทำตัวมาร์กบากล่องไว้นะสังเกตเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าชิ้นงานมี Record History นะผมสามารถโชว์จุดแก้ไขโปรไฟล์ตำแหน่งโปรไฟล์ได้สามารถจริงๆสามารถที่จะโชว์ตัวจุดของแหวนเพื่อแก้ไขแหวนด้วยก็ได้นะครับโอเคหลังจากผม modify ตัวนี้ไว้แล้วนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับอันนี้เป็น Record History นะฮะอย่าลืมมันใช้ได้ดีมากๆเลยอย่าไปจัดการระเบิดมันคือทำให้ History มันอยู่นะฮะก่อนจะแก้ไขนะครับตัวหนึ่งที่ผมจะชอบใช้ในการแก้ไขตัวฟอร์มมากๆเลยนะครับก็คือคำว่า Case Edit Case Edit เนี่ยช่วยในการดึงจุดแก้ไขฟอร์มได้ดีเลยนะข้อเสียของ Case Edit คือมันทำลาย History นะครับเมื่อไหร่ใช้ Case Edit ปุ๊บเนี่ย History มันจะเบรกแล้วหายไปเพราะนั้นก่อนจะใช้ต้องระวังดีๆตอนนี้ผมได้ด้านบนแหวนและด้านข้างแหวนที่เป็นตัวตกแต่งและด้านในแหวนเนี่ยมันจะเป็นฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาอีกแบบหนึ่งด้วยเส้นที่เรียกว่าเน็ตเวิร์กนะเพราะอยากจะให้ด้านหน้าเนี่ยมันด้านข้างมันโค้งตามด้านไรท์วิวนะแต่ด้านหน้าเนี่ยมันชูขึ้นเห็นไหมเพราะนั้นผมก็จะเริ่มสร้างตัวแหวนด้านในด้วยเน็ตเวิร์กซึ่งจริงเราสามารถใช้ซิกเนตของปลั๊กอินก็ได้นะแต่เชฟมันคอนโทรลยากบ่อยๆครั้งผมจะใช้ตัวเน็ตเวิร์กของ Rhino เนี่ยเป็นตัวทำนะเป็นตัวทำงานมากกว่านะอันนี้ผมเตรียมนะฮะเน็ตเวิร์กจะต้องประกอบด้วยเส้นซ้ายขวานะฮะแล้วก็เส้นตรงกลาง
นะหน้าตัดก็จะมีบนกลางล่างอะไรเงี้ยฮะอันนี้แล้วแต่แบบดีไซน์แล้วแต่เชฟของดีไซน์ด้วยเหมือนกันนะตัวดีไซน์ตัวเนี้ยผมก็จะทำครึ่งเดียวด้านซ้ายนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำเสร็จก็ค่อยมิเลอร์ไปจบงานคำสั่ง Pen and Cutter เนี่ยช่วยเรามากเลยนะฮะในการแบ่งงานในการตัดงานในการหามาร์กตำแหน่งของงานอันนี้ผมเอาไว้เพื่อกำหนดจุดเพื่อจะหาว่าจุดบนหน้าตัดคุณอยู่ยังไงด้านข้างหน้าตัดคุณอยู่ยังไงด้านล่างหน้าตัดคุณอยู่ยังไงนะครับผมทำได้แล้วตอนนี้ผมก็จะเริ่มเตรียมเส้นนะครับเส้นผมก็จะมีเส้นซ้ายขวาตรงกลางนะครับของเชฟก่อนแล้วก็หน้าตัดบนกลางล่างพอทำเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะฮะผมจะสร้างรูปทรงนะเราก็ใช้คำว่า Network สร้างรูปทรงได้เลยเห็นไหมครับNetwork ก็สร้างรูปทรงพอได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นทรงที่แบบตรงกลางมันยื่นสูงขึ้นไปแตะขอบกระเป๋าด้านบนพอดีเลยเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำแผ่นปิดข้างล่างอีกทีหนึ่งนะผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับตัวเคสดิตเนี่ยมันใช้เยอะมากเลยในการจัดการฟอร์มให้มันสวยงามให้มันถูกต้องนะมันจะยื่นเข้าไปในขอบด้านข้างนะครับผมก็จะใช้เคสดิตจัดการฟอร์มนะฮะหลังจากใช้เคสดิตจัดการฟอร์มแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มปิดด้านล่างนะฮะเราจะเริ่มปิดด้านล่างข้างในแหวนนะมันจะเป็นแผ่นตรงเพราะนั้นผมก็จะทำงานที่ Surface ครับไลโนคือ Surface Mirroring นะครับทุกคนเราสามารถทำงานที่ Surface ได้ดีมากเลยนะครับอันนี้ผมจะปิดด้านล่างนะผมทำแผ่นปิดตอนนี้ผมมีแผ่นบนเดี๋ยวผมจะตัดครึ่งนะครับเพื่อจะทำแผ่นในมีแผ่นนอกมีแผ่นในนะครับเสร็จแล้วผมก็ทำ Surface ปิดเส้นขอบด้านข้างนะครับแล้วก็ปิดฝาบนล่างนะครับตัวนี้จะใช้ Network Sweep 1 Sweep 2นะครับคำสั่งของ Rhino หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น2 3 4 8 Curve นะฮะคำสั่งแคปปิดฝานะต่างๆเหล่านี้เป็นคำสั่งของ Rhino โดยส่วนใหญ่นะอย่างที่ผมบอกนะครับแม้ว่า Grasshopper Go หรือกระทั่ง Matic Go นะฮะเขาทำตัว Signet Ring มาก็ตามนะครับแต่แบบบ่อยๆครั้งมากเลยนะครับเชฟเหล่านี้ผมจะกลับมาทำงานด้วย Rhino นะฮะเพราะว่า Rhino จะให้ feeling ของเชฟให้ฝั่งเชฟที่ถูกต้องนะฮะแตะกับตัวชิ้นงานโมเดลได้ง่ายกว่าและก็แม่นยำกว่ามากๆนะครับโอเคตัวนี้ผมจัดการสร้างด้านข้างแหวนเรียบร้อยแล้วนะแหวนตัวในเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับทีนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มทำตัวบากนะตัวบากของแหวนตัวเนี้ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะใช้คำสั่งเหมือนสวีปตัดก็ได้นะครับแต่เนี้ยผมแบ่งมันไปวางที่พื้นเลยแล้วก็ไปสร้างรอยบากที่พื้นมันจะได้เท่าๆกันแล้วก็ยกขึ้นมานะฮะบนผิวคำสั่งหนึ่งที่ดีมากสำหรับเวอร์ชัน8คือคำสั่ง pull push นะครับเราสามารถที่จะสเต็ปดาวพื้นผิวลงไปได้นะถ้ามีเส้นปิดนะเราก็จะเขาเรียกว่า engrave เหมือนกับคำสั่งสลักลงไปนะครับหรือว่านูนขึ้นก็ได้นะ pull push มีเฉพาะในเวอร์ชัน8นะครับถ้าเป็น Rhino ดีมากๆนะตอนนี้ผมจะเริ่มทำตัวหนังสือรอบเฮดนะฮะตัวหนังสือตัวนี้ผมจะเริ่มใช้ตัวหนังสือของตัว Grasshopper Go เวอร์ชันใหม่เนาะก็คือทำตัวหนังสือที่มีการเขาเรียกว่าการตัดมุมด้านบนนะครับทำหนังสือขึ้นมาแบบนี้ครับสร้างตัว emboss นะฮะก็คือตัดมุมด้านบนตัวหนังสือนะผมเอาตัวหนังสือขึ้นไปวางบนเส้นบนพื้นผิวด้วยคำสั่ง plugin ของ Grasshopper Go คือ flow curve on object นะครับก็เหมือนคำสั่ง flow along curve ของ Rhino นี่แหละนะครับเพียงแต่ว่ามันทำงานมันสามารถแก้ไขงานแล้วก็สามารถทำงานต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะนี่คือข้อดีนะข้างบนเป็น United States นะครับข้างล่างเป็น Navi นะครับเพราะนั้นทำ United States ขึ้นไปก่อนข้างบนนะครับทำเสร็จจบเรียบร้อยนะครับก็จบคำสั่งนะครับก็มาทำ Navi ต่อ Create เรียบร้อยก็มาทำ Navi ต่อนะครับทำ Navi ต่อเรียบร้อยผมก็
สามารถทำตัวดาวที่เป็นสตาร์โลโก้คือสามารถ continue สามารถทำงานต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆเลยนะครับลากไปบนผิวลากเป็น object เห็นไหมครับต่อเนื่องไปเรื่อย modify ได้ตราบใดที่เรายังไม่ create เราเปิด simulate ไว้เราสามารถ modify shape ได้นะ modify เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับผมก็จะได้เป็นโลโก้ที่มีชื่อ United Navy รอบตัว head ละเห็นไหมตอนนี้แหวนผมก็จะเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมจะเริ่มใส่โลโก้ด้านข้างแหวนนะโลโก้ด้านข้างแหวนนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะทำเส้นนะรอบเฟรมนะแล้วก็สเต็ปไปเหมือนกับก้านแหวนด้านข้างเลยครับคล้ายๆก้านแหวนด้านข้างเลยนะครับโอเคผมก็สร้างเส้นนะครับสร้างเส้นเป็นเส้นปิดนะคอนเซปต์ของพูพุชนะฮะเส้นจะต้องอยู่บนผิว 100%เพราะนั้นพอเขียนเส้นเสร็จปุ๊บผมจะใช้โปรเจกต์ทำให้เส้นปิดมันอยู่บนผิว 100% นะครับผมถึงจะเสร็จสเต็ปดาวเซอร์เฟซลงไปได้นะพอเสร็จดาวเรียบร้อยเห็นไหมครับทีนี้ผมจะเริ่มใส่ตัวโลโก้แหละโลโก้ในที่นี้คือจะเป็นอะไรก็ได้นะผมจะเอาโลโก้เนี่ยวางจากพื้นแล้วยกขึ้นไปวางบนผิวนะเกรชเปอร์โกจะมีคำสั่งอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าคล้ายๆกับคำสั่ง raster to vector นะครับก็คือทำเส้นนะครับจากภาพขาวดำนะเลาะเส้นให้อัตโนมัติเลยนะฮะทำเสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้ผมก็จะเริ่มเลาะพื้นผิวมานะทำพื้นผิวให้เป็นพื้นผิวเดียวกันนะครับหลังจากนั้นผมถึงจะเอาผิวตัวเนี้ยแผ่ไปวางที่พื้นแผ่วางที่พื้นเห็นไหมครับแล้วค่อยๆเอาโลโก้เนี่ยลงไปวางขยายให้อยู่ในเฟรมให้เรียบร้อยที่พื้นนะครับผมก็จะยกตัวโลโก้เนี่ยที่พื้นเนี่ยขึ้นมาวางบนผิวนะครับอันนี้ผมจะลองใช้ด้วยคำสั่งตัวsquid back นะครับแต่มันก็ squid back ก็อาจจะไม่เวิร์กทุกๆครั้งไปนะครับเนี่ยบางทีก็วางออกมาแล้วมันไม่ค่อยตรงนะในบางครั้งก็ไม่ค่อยตรงsquid back ไม่สามารถทำงานกับรูปทรงที่เป็น extrude ได้ดีนะครับคุณจะต้องเป็นรูปทรงที่แบบสร้างจากพวกสวีปเป็นต่างนะฮะผมก็เลยเปลี่ยนวิธีการวางนะฮะขึ้นมาวางด้วยคำสั่งflow along surface แทนนะก็วางมันปกติด้วย flow along surface นี่แหละจะ control shape ได้ง่ายและแม่นยำกว่านะอันนี้อย่างที่บอกนะครับเนื่องจากว่าตัวต้นเป็น extrude นะฮะบางที squid back จะทำไม่ค่อยสวยนะก็ใช้ flow แทนคือคำสั่งเบรกของ Rhino แทนนะครับได้ปุ๊บจะเป็นรูปทรงนะครับก็จัดการปรับแต่งรูปทรงให้สวยงามนะครับผมมิเลอร์ตัวโลโก้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า left to right นะ mirror left to right ของตัว Sketchable Go นะช่วยให้มิเลอร์จากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งได้ง่ายๆนะตัวนี้ก็เสร็จและโครงสร้างแหวนเสร็จแล้วทุกอย่างก็ไม่ดูเหมือนจะยากก็ไม่ยากดูเหมือนจะง่ายก็ไม่ง่ายนะครับมันเป็นมีหลายคำสั่งที่เราไม่สามารถสร้างจากคำสั่งเมนูมาตรฐานได้นะอันนี้ก็เช่นเดิมนะถ้าเรามี history นะครับเราสามารถที่จะ modify shape ได้นะครับอย่าลืมต้องมี history ด้วยนะครับโอเคทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเริ่ม rendering แล้วนะฮะเริ่มใส่ material ไปนะตัวนี้เนี่ยใส่ material ไปนะครับมันจะมีพื้นหลังที่เป็นเหมือนลงดำoxidation นะครับอยากให้พื้นหลังเป็นลงดำนะฮะผมก็แยกผิวขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่สีพวก black metal ลงไปนะครับก็จะกลายเป็นพื้นหลังลงดำธรรมดาได้เลยนะฮะเวลา render จะเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่ render นะครับตัวนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับการจะเรนเดอร์ใน Rhino ให้สวยจะมี3ตัวนะครับมีวัสดุ material นะครับมีกาวเพลนและก็มี environment 3ตัวนะครับอันนี้ผมชอบใช้ตัว VNA Country Yard นะครับชอบใช้มากๆเลยก็จะใช้ในการที่จะปรับ material ปรับตัวภาพสะท้อนนะครับ
โอเคตัวนี้เป็นเอ็กซ์ไซส์การฝึกใช้การทำตัว Navi Ring นะฮะแหวนที่เป็นแหวนรุ่นแหวนนามสกุลนะครับโดยการใช้คำสั่ง Rhino แล้วก็คำสั่งบางส่วนของ Getable Go นะครับโอเคหวังว่าทุกคนคงจะนึกภาพออกนักเรียนคงจะนึกภาพออกแล้วก็ adapt ตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับไว้มีโอกาสนะครับผมจะทำตัวเอ็กซ์ไซส์ตัวใหม่ขึ้นมาให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจนะครับอยากจะมาแจมกันนะครับลองส่งแบบที่อยากทำมาทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะเลือกแบบที่น่าสนใจนะฮะแล้วมาฝึกทำให้ดูนะครับ